รสมือแม่ วันนี้ลูกชายจะมาเยี่ยมจะทำแกงเขียวหวานไว้รอลูกชายแกงเขียวหวานหมูใส่มะเขือพวงมาดูกันค่ะมีอุปกรณ์ครบแล้ววัตถุครบในน้ำปลามีเครื่องแกงเขียวหวานตาลปี๊บมะเขือพวงโหระพาพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดแล้วก็มะเขือให้หมูแม่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วมาทำกันเลยปั้งแล้วก็ใส่กะทิแล้วเราให้กะทิเดือดหน่อยแล้วก็ใส่เครื่องแกงก็ไม่ต้องรอให้แตกมันถ้าใครชอบแตกมันก็รอหน่อยใส่แล้วนะกระทะนี้ร้อนเร็วเราจะใส่น้ำตาลนะได้เข้าเครื่องแกงให้ได้หอมๆแล้วเราจะเติมน้ำหน่อยหอมยังหอมแล้วนี่มาแม่จะใส่หมูแล้วนะแม่จะใส่หมูแล้วค่ะเครื่องแกงผัดหอมแล้วเร่งไฟได้เติมกะทิที่เหลือไปแล้วก็เติมน้ำไปแม่จะใส่ใบมะกรูดนะพริกฟ้ารอให้น้ำเดือดก็ใส่มะเขือเดี๋ยวขั้นต่อไปรอให้แกงเดือดเราก็จะใส่มะเขือพวงไปก่อนแล้วมะเขือเปราะตามหลังเพราะมะเขือเปราะสุกเร็วต้องใส่ทีหลัง
อันนี้แกงเดือดละใส่มะเขือพวงได้ไม่ได้ใส่น้ำปลาไปเลยนะแม่จะชิมรสกันนะว่าต้องเติมอะไรมั่งเค็มได้เติมน้ำตาลที่เหลือให้หมด น้ำตาลปี๊บนะ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายได้หมดนี่เราก็ลองให้มะเขือสุกใส่โหระพาก็กินได้แกงเขียวหวานเนี่ยแกงมันแต่ลูกเด็กๆตั้งแต่3 ขวบกินมาจนป่านนี้ลูกยังไม่เลิกอยากกินแกงเขียวหวานแม่เลย ไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนแม่แกงก็ว่าแม่โม้หน่อยนะแกงได้ที่แล้วชิมเรียบร้อยแล้วอร่อยมากแล้วก็ใส่มะเขือไปหน่อยมะเขือนี้มันสุกเร็วแล้วต้องใส่ทีหลังแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้โหระพาค่ะแกงเขียวหวานขาดใบโหระพาไม่ได้นะคะที่บ้านปลูกไว้ได้กินทั้งปีเลยทั้งหลังบ้าน ไม่ต้องซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคแกงสุกเรียบร้อยแล้วปิดแก๊สได้เดี๋ยวแม่จะตักใส่ถ้วยนะวันนี้ก็เสร็จแล้วฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะรสมือแม่ได้แกงเขียวหวานฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะถ้าชอบแม่นะเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย